สวัสดีค่ะวันนี้ป้าอ้อยมาแกงส้มกุ้งใส่เผือกค่ะเป็นแกงพื้นบ้านทางภาคใต้ค่ะเพื่อนๆลองทำทานดูร้อยค่ะวัตถุดิบก็มีกุ้งเผือกพริกแกงส้มและกะปิค่ะเครื่องปรุงก็มีน้ำปลาน้ำตาลผงปรุงรสน้ำมะขามเปียกและน้ำมะนาวค่ะตำพริกแกงส้มตายก็มีพริกขี้หนูแห้งและพริกขี้หนูซอสสีแดงหอมแดงกระเทียมและขมิ้นค่ะใส่พริกแกงตายค่ะใส่กะปิค่ะเดี๋ยวก็ใส่เผือกค่ะเผือกสุกยาค่ะใส่น้ำตาลค่ะน้ำปลาค่ะทำกินง่ายๆค่ะน้ำมะขามเปียกค่ะตักฟองออกค่ะโรยเผือกสุกก่อนค่ะเผือกสุกหยาค่ะเดี๋ยวถึงจะใส่กุ้งเติมน้ำอีกนิดก่อนค่ะน้ำหน่อยมันเลือกซุปแล้วก็ใส่กุ้งค่ะแล้วก็ใส่ผงชูรสค่ะจะเติมน้ำมะนาวค่ะอ
แกงส้มเผือกไส้กุ้งน่ากินมากเลยค่ะอาหารทางใต้ค่ะอาหารพื้นบ้านค่ะเลือกสุกแล้วแกงส้มกุ้งใส่เผือกเสร็จแล้วค่ะขอบคุณเพื่อนๆมากที่มารับชมจากป้าอ้อยเก้าเสด็จค่ะ